เบื่อกับชีวิตอย่าเพิ่งกดสคิปชีวิตถ้ายังไม่ลองนี่เปิดระบบกุญแจอัจฉริยะสมาร์ทคีย์ All New Scoopy รูปลักษณ์ดีไซน์โดดเด่นทันสมัย พร้อมออกไปอัปเดตชีวิตที่สุดเทรนด์เปิดโลกครั้งใหม่กับหน้าจอ Full Digital Monitor แสดงผลได้เต็มรูปแบบเข้าใจได้ง่ายมากกว่าเดิมออกไปสร้างสุดเทรนด์ไม่ต้องห่วงว่าจะหมดพลังเพราะเขามีพอสกูบี้อัปเกรดแบบสำรอง USB Type C มาให้กับตัวรถเรียบร้อยแล้วพร้อมไฟหน้าที่มาใหม่ LED Crystal Box Headlight ดีไซน์ใหม่ทันสมัยแถมใหม่ Tail Light ดีไซน์โดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ของ All New Scoopy อัปเดตเทรนด์ใหม่ในแบบคุณไม่ว่าจะเป็นที่ไหนชีวิตก็สนุกได้พร้อมประกันที่นานยิ่งขึ้นถึง 5 ปี มีให้เลือกถึง 9 สีมาอัปเดตเทรนด์แบบของคุณกับ All New Scoopy สามารถมาเป็นเจ้าของได้แล้วที่สาธุเจริญยนต์